อาชีพนักแสดงคือหนึ่งในความฝันของคุณไม่ใช่เลยผมคิดว่าผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่โชคดีสับสนกับหลายสิ่งหลายอย่างตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะถ่ายคินพอสแล้วด้วยซ้ฮะไม่ได้รู้สึกว่าที่บ้านมีปัญหาำไม่ได้รู้เลยจนกระทั่งที่บ้านเขาก็บอกว่าแบบเรากำลังสตรั๊กเกิลนะผมจะไม่สู้ได้ไงทั้งครอบครัวผมสู้เขาสู้เพื่อคุณใช่คุณหายไป2 ปีครับเราถอดใจจากโปรเจกต์นี้ละผมคิดว่ามัน out of control ระดับหนึ่งเลยแล้วผมก็รับมือไม่ค่อยไหวผมเห็นในงานแถลงข่าวซีรีส์4 minutes คุณร้องไห้ครับผมร้องไห้เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกคุณฮะจริงๆพอผมนึกถึงความรู้สึกของแฟนคลับที่เขาก็รอมาเหมือนกัน finally ก่อนจะไปรับฟัง Lesson B อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง Lesson B กันเอาไว้นะครับเพื่อเป้าหมาย 100,000 ซับภายในปีนี้นะครับและตอนนี้เรามีซุปเปอร์แตงแล้วนะครับสนับสนุนช่องเราได้ด้วยการกดซุปเปอร์แตงนะครับพี่โตโต้ขออนุญาตนะนำพาแฟนคลับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงคนที่ได้ผ่านมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับได้มารู้จักไบเบิลให้มากขึ้นอันดับแรกก่อนเลยไบเบิลคือใครครับจริงๆผมคิดว่าผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่มีโอกาสแคสงานแล้วก็โชคดีเพราะว่าผมพยายามย้อนกลับไปคิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันไม่ได้แพลนอยู่แล้วแน่นอนตอนนั้นผมคิดว่าผมแค่พยายามคว้าทุกโอกาสที่อยู่ข้างหน้าเราแล้วก็ทำอย่างนั้นมาจนมาถึงจุดนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนบนโลกนี้ที่เขาก็ทำงานหนักเหมือนกันที่เขาก็คว้าโอกาสเหมือนกันที่เขาก็ดิ้นรนแต่ว่าผมได้ opportunity ที่ it's almost like is the right timing แล้วผมได้ก้าวแบบไกลมากเลยไกลกว่าที่แบบผมเคยฝันมาด้วยซ้ำแบบพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าการเข้าสู่วงการหรือการเป็นอาชีพนักแสดงคือหนึ่งในความฝันของคุณไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยจริงๆแล้วตอนผมจบไฮสคูลผมไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรยังไม่รู้อยากจะเรียนต่อด้วยซ้ำครับก็เลยไปคล้ายๆแบบแกปเยียร์แล้วก็พยายามค้นพบว่าแบบเราจะทำยังไงต่อน้องเรียนอินเตอร์ที่เชียงใหม่เหรอใช่ใช่ไหมครับโอเคจบม.6 ตั้งคำถามกับตัวเองตั้งคำถามว่าอะไรครับwhat now you know เพื่อนผมทุกคนเขาบอกว่าฉันจะไปเรียนที่นี่ฉันจะเมเจอร์นี้ฉันจะไปทำอย่างนี้ต่อแบบเขามี career path เซตแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบถามเขาว่าเราชัวร์ได้ไงเขาก็บอกเขาไม่ชัวร์หรอกแต่ว่าเขามีเป้าหมายไว้แล้วแต่ว่าผมไม่มีแบบไม่มี goal อะไรเลยไม่มีแบบเคว้งหรือว่าเลือกไม่ได้หรือว่ามีหลายอย่างมากเลยผมแบบว่าไม่ใช่แค่เลือกไม่ได้แต่ว่าเหมือนเราไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำตอนนั้นแบบเราสับสนกับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ผมก็ไม่ confident ในตัวเองไม่แน่ใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าแบบสรุปเราชอบอะไรเล่นดนตรีก็ไม่ได้เล่นเตะบอลก็ไม่เป็นเล่นบาสก็ไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ lost ไปนิดนึงแต่ว่ามันมีเหมือนแบบมีจดหมายเขียนมาส่งที่โรงเรียนแบบโรงเรียนไฮสคูลของผมครับว่าโปรแกรมของเรายังมีที่ว่างอยู่นะก็คือโปรแกรมวิศวะที่ธรรมศาสตร์คุณแม่ผมเขาก็เลยบอกว่าแบบลองยื่นเถอะเพราะว่าถ้าได้ก็อย่างน้อยก็มีแบบอะไรทำแล้วพอยื่นก็ได้แบบได้คิวสัมภาษณ์แล้วพอสัมภาษณ์เสร็จผมก็นึกว่าในหัวแบบไม่น่าได้แน่นอนI'm not gonna get it แล้วคุณรู้ไหมว่าเรียนวิศวะธรรมศาสตร์เรียนไปเพื่ออะไรเป็นอะไรไม่รู้แต่ตอนนั้นก็นึกไม่ออกแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จพอเรานึกว่าแบบไม่ได้หรอกก็ได้เราก็ขึ้นชื่อแล้วก็ไปเรียนปีหนึ่งนี้ struggle มากทั้ง culture shock ทั้งเนื้อหาคือในระบบอินเตอร์มันไม่ได้มีแบบสายวิทย์สายคณิตใช่ไหมโอเคเข้าใจก็รู้สึกว่าแบบโอ้จะไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบคือเราเลือกมาแล้วเราไม่อยากที่จะยอมแพ้เราสู้ไหมสู้ต่อ struggle มากเลยเห็นบอกว่า culture shock ด้วยเพราะว่าเวลาเราอยู่ที่โรงเรียนอินเตอร์ไฮสคูลมันก็เป็นแบบต่างชาติพอมาเรียนธรรมศาสตร์มันจะเป็นวัฒนธรรมไทย culture ใช่ผมคิดว่าหาเพื่อนยากเพราะว่าผม approach คนไม่ค่อยเป็นผมไม่เคยต้องแบบว่าหาเพื่อนใหม่ในวัยรุ่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแบบเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่จะต้องแบบ make friend กับคนแปลกหน้าแล้วยิ่งกับแบบวัฒนธรรมแบบวัยรุ่นที่ไม่เคยเจอมาก่อนไม่มีเพื่อนค่อนข้างหาเพื่อนยากก็คือแบบมีคนรู้จักเยอะก็แบบนู่นนี่นั่นเฟรนลี่กับทุกคนแต่แบบเพื่อนสนิทมันยาก
อย่างคนไทยเนี่ยเวลาเข้าไปเรียนมหาลัยเขาก็ต้องมีกลุ่มใช่มีกลุ่มคุณเรียนเสร็จแล้วคุณไปรวมกับพวกเขาไหมกับห้องอย่างเดียวเลยใช่เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกแบบไม่ comfortable ด้วยซ้ำอะไรไม่แบบว่าไม่มั่นใจในการที่แบบว่าเราจะใช้ภาษาด้วยเพราะตอนนั้นแบบเพิ่งจบไฮสคูลใหม่ๆคือแบบว่าผมใช้ภาษาอังกฤษ 90% ต่อวันแล้วทำยังไงถึงได้เรียนมาจนจบวิศวะคืออยากจะพูดเลยว่าวิศวะมันเป็นคณะที่แบบมันต้องเป็นหมาหมู่จริงๆอ่ะยังไงอ่ะใช่ถ้าไม่เกาะเป็นกลุ่มไม่รอดนอกจากว่าเราจะแบบเป็นแบบประเภทแบบปีศาจอะไรเงี้ยอ่านเองหมายความว่าต้องมีเพื่อนช่วยต้องมีเพื่อนช่วยจริงๆครับผมย้อนกลับไปในวันที่เรารู้สึก lost กับตอนที่เราจบไฮสคูลเราเรียนวิศวะจนจบครับผมยัง lost อยู่ไหมไม่มันมีจุดหนึ่งที่ผมเหมือนแบบพลิกความคิดของตัวเองครับอยากจะเล่าว่าในช่วงก่อนที่ผมเกิดเนี่ยครอบครัวของผมอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างดีแล้วพอผมเกิดเนี่ยมันเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งปี40ปีที่หนักมากสำหรับทุกคนแหละแต่ว่าโดยเฉพาะครอบครัวของเราคุณแม่ผมเคยเล่าว่าคุณแม่กับคุณยายจะต้องไปขายยำมาม่ากับเครปที่หน้ามอชอเพื่อจะแบบว่าหาเงินหมุนนะจากที่คุณแม่ผมเป็นผู้จัดการร้านอาหารดังที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นผมแบบรู้สึกว่าการสู้ต่ออะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบอยู่ในฟิโลโซฟีของครอบครัวของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาก็มองเห็นว่าแบบ education มันเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วเขาก็ยอมที่จะเพิ่มภาระในการเงินเพื่อจะให้ผมกับพี่ชายมีแบบว่าการศึกษาที่ดีพอผมจบปี1ครับที่บ้านเขาก็บอกว่าแบบเรากำลัง struggle นะคือเขาไม่ได้ปิดบังมาตลอดแหละแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ไม่ให้ผมแบบมา affect ผมซึ่งผมก็ appreciate มากที่เขาแบบบอก reality ของแบบสถานการณ์ครับขออนุญาตนะครับนั่นหมายความว่าตอนที่น้องกับพี่ชายเรียนมาตลอดเรียนอินเตอร์ใช่เรารับรู้มาว่าฐานะทางบ้านโอเคแฮปปี้อยากกินอะไรได้กินอยากไปเที่ยวอะไรได้เที่ยวเรียนอินเตอร์เนี่ยค่าเทอมมันก็ต้องแพงกว่าปกติอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าที่บ้านมีปัญหาไม่ได้รู้เลยจนกระทั่งที่คุณเข้ามหาลัยปีนึงเกิดอะไรขึ้นพอจะเล่าได้ไหมประมาณแบบว่าภาระการที่จะต้องส่งลูก2คนไปเรียนพร้อมกันอ่ะมันหนักช่วงนั้นครับแล้วก็ต้องแบบว่าดึงคุณปู่เข้ามาช่วยด้วยอะไรเงี้ยค่าเทอมใช่พอต้องแบบว่าเอาคนอื่นเข้ามาช่วยเขาเลยบอกผมตามตรงผมจำได้ว่าตอนนั้นผมได้เดือนละ10,000อันนี้เยอะนะแต่ว่าผมต้องดูแลน้ำมันค่ากินค่าอยู่ค่าไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้คือแบบว่าเดือน10,000ต้องอยู่ภายในเดือนนึงอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่พอก็ขอเพิ่มอันนั้นคือปี1ของผมไม่พอก็ขอเพิ่มไม่พอก็ขอเพิ่มแต่มันถึงจุดนึงที่แบบว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วนะใช่มันคลิกในหัวผมแล้วว่าจากการที่แบบเราพึ่งคนอื่นมาตลอดอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะแบบพึ่งพ่อแม่ว่าแบบเดือนนี้ไม่พอขอเพิ่มคุณรู้สึกว่าคุณถูกtreat มาอย่างดีมาดีมากคุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาการเลี้ยงดูการกินอยู่โดยที่เขาไม่ได้บอกว่าเขาทำงานหนักแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเขาเพิ่มภาระทางการเงินเยอะขนาดไหนเพราะเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เราก็ไปเรียนพ่อแม่ส่งให้ไปเรียนอินเตอร์ไม่มานั่งสนใจหรอกค่าเทอมจ่ายเท่าไหร่ใช่คุณมินนิ่งแบบนั้นใช่ไหมจนกระทั่งพอมารู้ตอนปี1ว่าแบบคุณพ่อคุณแม่จ่ายในส่วนของคุณไม่ไหวแล้วในโมเมนต์ที่คุณรู้สึกกับสิ่งที่คนข้างนอกอาจจะมองเข้ามาบอกว่าเฮ้ยไบเบิลยูเรียนอินเตอร์ยูก็ลดมาสิแต่นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่คุณไม่อยากจะลดไม่อยากจะลดคุณภาพการศึกษาของลูกเขาสู้เพื่อคุณใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องทำยังไงก็ได้ให้10,000อยู่ให้พอช่วงแรกก็ไม่ค่อยเวิร์กหรอกช่วงแรกผมต้องซื้อแบบไข่จากตลาดแล้วก็หม้อหุงข้าวเล็กๆแล้วก็กินเวลาแบบ2มื้ออะไรเงี้ยกินข้าวกับไข่ต้มกับโชยุอะไรเงี้ยกินแบบเป็นวันๆหรือว่าแบบไปซื้อข้าวที่แคนทีนที่แบบ40 บาทอะไรเงี้ยต้องประหยัดแล้วต้องประหยัดมากๆแล้วตอนนั้นความคิดเด็กเนาะเรารู้สึกว่าแบบทำไมเราต้องมาแบบซัฟเฟอร์ด้วยเห็นคนอื่นเขาได้ใช้ชีวิตแบบมหาลัยแบบไปดิ้งบ้างยิ่งพอเป็นเพื่อนแบบว่าอยู่ในชนชั้นที่มันสูงขึ้นเพราะว่ามันเรียนอินเตอร์นี่ถูกไหมใช่ไหมเพื่อนก็ต้องขับรถมาเรียนแหละว่าอย่างนั้นนะฮะเราต้องมากินข้าวคลุกโชยุกับไข่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาก็แบบชวนไปกินผมก็ไปกินไม่ได้เพราะแบบ
มันไม่อยู่ในบัดเจ็ตอะไร อื เงี้ย ม พอผมรู้สึกว่าโอเคบัดเจ็ตมันไม่พอต้องทำยังไงให้หาเงินเพิ่มผมก็รับทุกอย่างครับรับเป็นเด็กบอลหมายถึงว่าทำงานเหรอใช่ครับผมรับเป็นเด็กบอลในบอกว่ามันจะมีบอกว่าทัวร์นาเมนต์รักบี้ของแบบมหาลัยเขาก็รับเด็กบอลอะไรเงี้ยได้วันละ300วันละ500 บาทอะไรเงี้ยผมก็รับแล้วก็แบบมีแบบเอกสารแปลอะไรเงี้ยแบบเพื่อนผมเขาบอกเอ้ยมาช่วยแปลมาเอกสารไหมแบบได้แบบหน้าละ50 บาทผมก็ทำผมก็แบบว่าพูดกับทุกคนแหละมี opportunity อะไรไหมผมทำได้หมดจนแบบมีเพื่อนผมที่เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในคณะเดียวกันแต่ว่าเขาแนะนำให้รู้จักรุ่นพี่ที่เป็นโมไหมเผื่อแบบจะไปแคสงานก็ไปแคสงานเหมือนกันไปแคสทุกอย่างเลยเดินแบบโฆษณาหนังเราก็ไม่ได้สักอันเลยผมจำได้ว่าแบบช่วงนั้นต้องประหยัดแต่ว่าเราไม่อยากเสียโอกาสเนาะเราก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์จากที่พักไปขึ้นท่ารถตู้จากรถตู้ไปหมอชิดแล้วก็นั่งวินหรือว่านั่ง BTS ไปแล้วก็เดินไปแคสแบบนี้ทุกครั้งที่มีแคสติ้งแล้วบางทีถ้ามันมีแคสแบบมากกว่า1ที่ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเข้าเมืองไปแคสแบบ3ที่อะไรเงี้ยแล้วก็กลับพ่อแม่รู้ไหมที่ทำงานจ็อบเนี่ยไม่รู้ไม่อยากบอกเขาเพราะถ้าผมบอกเขาทำไมไม่บอกถ้าผมบอกเขาก็จะให้เงินเพิ่มแล้วเขาก็จะเพิ่มภาระให้กับตัวเองเข้าไปอีกอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมไม่ได้แบบว่าซัฟเฟอร์ขนาดนั้นนะผมเชื่อว่าแบบมีคนอื่นที่เขาซัฟเฟอร์หนักกว่านี้เยอะเลยคือผมทำเพราะว่าเขาก็ดิ้นรนเหมือนกันที่บ้านพี่ชายของผมเหมือนกันผมก็มันก็ไม่แฟร์นะถ้าผมจะสบายคนเดียวคุณขออนุญาตให้คุณอธิบายความรู้สึกที่คุณตัดสินใจออกไปทำงานพิเศษเพื่อหาเงินรายได้เสริมI felt like if I didn't do anything then what kind of person was I you know like I had to pull my own weight and not only that but I have to kind of pull myself up and build a foundation strong enough that I can support back home or at least help out at home or at the bare minimum if I can make enough money to just sustain myself then they don't have to worry about this one then this amount this 10k can be put into somewhere else that's all I thought about and it was a struggle like that for a very very long time and that's why I felt like you know it was okay that I was tired because everybody else was tired in my family as well กำลังจะถามเลยว่าแล้วเรียนวิศวะไปด้วยกับทำงานพิเศษไปด้วยไม่เหนื่อยแย่เลยเหรอเนี่ยคุณบางทีผมจะต้องแบบแปลเอกสารแบบ50 ใบแล้วแบบก็ต้องอ่านหนังสือด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดได้เลยว่าผมโฟกัสงานมากกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดควรที่จะโฟกัสการเรียนแต่ว่าผมรับจ็อบไปแล้วแบบมันก็จะเกิดเรื่องใหญ่มากถ้าแบบไม่ให้ภายในเดดไลน์เขาก็จะไม่จ้างเราแล้วอะไรเงี้ยมันจะตัดโอกาสในอนาคตแบบแล้วเดือนหน้ามันจะทำยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายบอกคุณพ่อคุณแม่ไหมเรื่องไปรับจ็อบเนี่ยบอกหลังจากที่ทุกอย่างโอเคแล้วเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ใจเขาสลายถ้าแบบบอกณตอนนั้นนะณตอนที่แบบมันไม่มีทางออกจริงๆครับเพราะมีบางวันที่งานไม่เข้าแบบไม่มีอะไรไม่มีเงินเข้าเลยแล้วผมก็ต้องแบบไม่มีข้าวกินจริงๆใช่ผมการนอนหมายถึงตัวคุณไม่มีเงินสักบาทเลยใช่ไม่เป็นไรก็แค่คืนนี้คืน2คืนที่บอกว่าเราแบบนอนหลับหิวนิดนึงอะไรเงี้ยไม่กินข้าวแต่ว่ามัน มันไม่พอใช่โอ้ไบเบิลพี่นึกว่าคุณเป็นลูกคุณหนูไม่ใช่เลยใช่มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะช่วงเวลานั้นอะที่มันสครัลเกิลกับเรื่องของภาวะทางการเงินของครอบครัว 2-3 ปีครับโอ้นานอยู่นะ2-3 ปีใช่หลังจากที่ได้ไปแคสได้โอกาสไปแคสคินพอร์ตแบบมันไม่ใช่ว่าแบบเงินมันจะเข้ามาทันทีเราก็ต้องถ่ายทำซีรีส์ก่อนสถานะทางบ้านตอนนี้พอจะพูดได้ไหมว่ามันโอเคแล้วหรือว่าแบบก็ยังไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมหรือยังไงก็ยังมีภาระทางการเงินอยู่แน่นอนนะผมเพราะว่ามันไม่ได้แบบหายไปง่ายขนาดนั้นแต่ว่าผมรู้สึกว่าถึงเป้าหมายที่เซตให้ตัวเองครับก็คือ1ไม่ได้เป็นภาระให้กับพ่อแม่แล้วในทางการเงิน they don't have to send me anymore ใช่ I can support them now too เท่าที่ผมช่วยได้ทำไมถึงอยากซัพพอร์ตเขาแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคุณควรจะซัพพอร์ตตัวเองก่อนให้คุณแข็งแรงผมซัพพอร์ตตัวเองเรียบร้อยแล้วผมได้เกินความฝันที่ผมเคยฝันไว้ตอนที่แบบในช่วงที่แบบว่า struggle หนักๆช่วงที่แบบที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the grind ช่วงที่ผม grinding อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผมฝันแค่แบบว่าอยากมีพอที่จะอยากกินอะไรก็ได้กิน
แค่นั้นซึ่งเราก็เพียงพอแล้วคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากเลยนะกับการทำสิ่งนี้การเป็นเด็กที่เติบโตมากับการที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาอย่างดีเวลาที่เราขาดอะไรเราก็จะบอกป้ามาพ่อแม่ซื้อให้หน่อยอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วเราก็อาจจะได้รับสิ่งนั้นมาตลอดแต่พอวันหนึ่งที่คุณเติบโตขึ้นเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นคุณตัดสินใจที่แบบดูแลตัวเองผมได้แรงบันดาลใจจากพี่ชายเพราะว่าพอเรา struggle แล้วไม่มีใครแล้วเราก็แบบว่าเหมือนต้องคุยกันเยอะๆเพื่อจะแบบว่าแบบไม่ให้แบบอีกคนนึงดิ่งอะไรเงี้ยจูนกันแสดงว่ามีพี่ชายเป็นที่ปรึกษาตลอดในช่วงที่ struggle เรื่องเงินและเขาเป็นแบบอย่างว่าเขาสู้เขาก็ต้องไปทำงานหาเงินเหมือนกันใช่ผมจะไม่สู้ได้ไงทั้งครอบครัวผมสู้ทุกแบบว่าหันไปทางไหนก็มีแต่คนที่บอกว่าไม่ได้ยอมแพ้แล้วมันก็แบบ like who am I to give up you know สุดท้ายจบวิศวะแต่ไม่ได้เป็นวิศวกร ใช่เรื่องนี้น่าสนใจมันได้คินพอชก่อนเหรอหรือว่ายังไงช่วงปี3ได้คินพอชครับผมช่วงปี3แคสได้แล้วรู้แล้วว่าเราจะได้เล่นเรื่องนี้โอเคแล้วผมก็ต้องเรียนภาษาไทยใช่ผมจำได้ว่านั่งแท็กซี่ตอนนั้นยังไม่ได้มีเงินเข้าจากการทำซีรีส์ใช่มันต้องรอออนนู่นนี่นั่นกระบวนการนานผมก็เลยขอเขาว่าแบบขอทางค่ายว่าแบบว่าช่วยผมในภาระการเดินทางให้หน่อยคุณขอแบบทำบินเลยเหรอแบบว่านั่งรถเท่าไหร่พี่ผมขอเบอร์เขานี้ให้มันขึ้นในสัญญาเลยผมบอกว่าแบบเขาบอกว่าแบบจะมีข้อไหนแก้ไหมข้อไหนเพิ่มขอเพิ่มข้อนี้ มันจินตนาการออกเลยว่าวัยรุ่นปี3คนนั้นใช้ชีวิตยากลำบากยังไงอ่ะมันไม่มีเงินไปถ่ายทำมันไม่มีเงินไปออกเข้ากองทานข้าวกองใช่ทานข้าวกองจำได้ว่าช่วงนั้นแฮปปี้นะ วันไหนที่ออกกองผมก็บอกว่าตัดวันนั้นไว้เลยว่าวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าค่าเดินทาง cover เรียบร้อยแล้วก็ค่าอาหารการกิน cover เรียบร้อยแล้วโอเคเริ่มรู้สึกตอนไหนว่าชีวิตไบเบิลมันจะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งนึงแล้วWorld Tourเพราะจริงๆตอนนั้นผมก็เราอยู่ใน like a dome เราไม่ได้แบบว่าไปเจอคนอื่นมากขนาดนั้นนะเราก็อยู่แต่ในกลุ่มของเราเพื่อจะซ้อมโชว์เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รู้ว่ามันประสบความสำเร็จมากขนาดไหนจนมาเปิดตัวที่ Impact เลยมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยคิดว่าจะเจอในชีวิตมาก่อนแล้วพอเจอมันเป็นภาพคงจะเป็นภาพจดจำแบบit's gonna be a memory until I die probably ใช่ความฝันที่จะทำอะไรยังไม่รู้แหละแต่วันนี้ได้โอกาสละคือเป็นนักแสดงซีรีส์แล้วคินพอสประสบความสำเร็จมากก็เป็นความฝันของเราเลยไหมว่าอาชีพนี้แหละนักแสดงผมคิดว่าการได้เป็นนักแสดงคือความฝันที่ผมไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ามีผมถึงบอกว่าผมโชคดีไงว่าหนึ่งไม่แค่โชคดีเพราะว่าเรื่องแรกประสบความสำเร็จโชคดีเพราะว่าผมได้ลองแล้วก็ได้รู้ผมคิดว่าการรู้ว่ามันเป็น precious thing เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้จักตัวเองยังไม่รู้ว่า passion คืออะไรผมได้แบบเหมือนแบบเบิ้ลแบบว่ารางวัลว่ามันสำเร็จด้วยแล้วก็มันแบบเรารู้ด้วยใน like at the same time ก็เลยคิดว่าแบบผมใช้คำว่าโชคดีว่า I'm just a lucky kid เพราะผมไป casting 30 กว่างานไม่เคยได้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้ lucky ย้อนกลับไปนิดเดียวสั้นๆตอนที่ได้คินพอสเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงพอได้ช่วงไหนเพราะว่ามันมี2ช่วงที่ได้ช่วงแรกผมรู้สึกว่าแบบมันได้สักที ผมได้หมดแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเพราะว่าเราทุ่มเทกับมันเราก็ทำกันบ้านแล้วก็สิ่งที่ได้ตอบแทนมันคุ้มกับเวลาที่เราทุ่มเทครับและช่วงที่2ล่ะตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะถ่ายคินพอสแล้วด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีช่วงที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับบริษัทโปรดักชันอันแรกที่เขามารับคินพอสแล้วก็มีช่วงนึงที่บอกว่าเราถอดใจจากโปรเจกต์นี้แล้วว่าแบบจะไม่ได้ถ่ายแล้วแหละบอกว่าเหมือนนายทุนถอนอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ทราบเรื่องขออนุญาตเป็นทีมโปรดักชันอีกทีมนึงใช่ครับผมเขาก็มาเตรียมเซตว่าแบบโอเคเราจะทำคินพอสใช่ครับผมแล้วก็แบบถ่ายทีเซอร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะดำเนินการสเต็ปต่อไปพรีโปรกำลังจะเสร็จแล้วแล้วก็มีปัญหาภายในนักแสดงก็เคว้งเลยดิเคว้งใช่ครับผมจริงๆผมแบบรู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรก็เหมือนโทษนะคุณรู้สึกแบบว่าอีกแล้วไม่จริงๆไม่นะผมรู้สึกว่าโอเคก็จริงๆผมค่อนข้าง positive นะผมก็แค่คิดในหัวว่าแบบเราเคยได้แคสมาบทหนึ่งแล้ว
เราก็น่าจะได้ like why can't I get cast for another role like I've done it once already I know what it takes now the next role should be easy อะไรประมาณนี้เหมือนแบบปลอบใจตัวเองแล้วก็ตัดใจจากโปรเจกต์นี้ไปเลยตัดใจไปเลยเหรอใช่โอเคไม่เป็นไรนานไหมHow long กี่เดือนที่แบบว่ารู้สึกว่าโอเคคินพอสนี่ไม่เป็นไรละประมาณครึ่งเดือนมั้งแล้วก็แบบเพราะผมไม่รู้จักเกี่ยวกับ internal เลยว่าโปรดักชันใหม่เข้ามาบริษัทใหม่เข้ามาพี่ปอนเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เรียกผมกลับไปผมก็บอกว่ามันจบไปแล้วไม่ใช่หรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่มันมีผู้จัดคนใหม่มาอะไรเงี้ยแต่ว่ายูต้องแคสอีกรอบนึงนะผมก็งั้นไม่เป็นไรพี่ให้บทคนอื่นละอ้าวรอผมไม่อยากแคสอีกรอบนึงอ่ะคือแบบมันได้ไปแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องกลับมาบอกว่าจะเสียโอกาสอะไรเงี้ยก็ดีที่ผมเชื่อเขาเพราะตอนนั้นก็ถ้าดื้อกว่านี้ก็คงไม่ได้เล่นละพอแคสรอบ2เราก็ได้มารอบ2ผมก็เหมือนแบบก็ยังลังเลอยู่เพราะเราตัดใจไปแล้วอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจว่าใช่มันจะแคนเซิลอีกไหมอะไรอย่างงี้ก็เหมือนแบบว่าเราทำใจไว้แล้วแหละอะไรเงี้ยพอเห็นแบบวิชั่นใหม่ผมก็เริ่มแบบมีความมั่นใจมากขึ้นไปเรื่อยๆไปสเต็ปจนเปิดกล้องแล้วก็แบบเปิดใจพร้อมที่จะลุยกับมันก็ออกมาเป็นคินพอชอย่างที่เราเห็นว่าประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าไปทั่วโลกมีแฟนคลับทั่วโลกนี่คุณมีแฟนคลับทั่วโลกแล้วนะฮะเนี่ยนี่ผมคุยกับซุปตาร์ระดับผมคุยกับไมค์อาโปมแล้วผมคุยกับคุณอีกแล้วผมก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยแซวเล่นหยอกเล่นมันดูสวยหรูอ่ะคินพอชมันจบทุกคนแฮปปี้ค่ายแฮปปี้นักแสดงแฮปปี้แฟนคลับแฮปปี้แต่แล้วมันเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดlike unexpected happen แล้วก็เอาที่คุณเล่าได้นะit's the issue between two people that you know couldn't be resolved in private so they มันก็เกิดเรื่องที่เห็นอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็ affect ทุกคนใช่ทุกคนโดยเฉพาะคุณอย่างยิ่งคุณแต่จริงๆผมว่ามันคือ affect ผมไหมใช่ผมแต่ผมคิดว่ามัน affect พี่ปอนมากกว่าอะไรเงี้ย okay. ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่ว่าเหมือนเขาอยู่ในแบบอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็แค่รู้สึกว่ามันใช่แบบว่า I never expected it to happen แล้วพอมันเกิดขึ้นก็ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานที่จะบอกว่า move on จากสิ่งนั้นนะทราบมาว่าตอนที่จบคินพอสมันก็มีแพลนที่ตัวคุณจะได้รับบทในซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ผมตอนนั้นอยู่ใน pre-production อยู่ก็คือมีทีมละมีผู้เขียนมีนักแสดงนำแล้วก็กำลังจะหานักแสดง supporting cast แล้วก็ตอนนั้นบทกำลังจะเขียนจบแล้วก็จะทำเป็น treatment แล้วก็เข้า EP ละแสดงว่าคุณกำลังจะมีผลงานต่อเนื่องใช่ครับผมแต่แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่แพลนไว้ใช่คุณหายไป2 ปีครับก็คิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนตอนคินพอสเลยกับบทเวกัสว่าแบบว่าคงไม่ได้ทำแล้วแหละก็คล้ายๆแบบไม่ได้ตัดใจแต่ว่าทำใจไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าโปรเจกต์นี้ไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่นั้น15 วันคุณก็กลับมาได้ทำแต่อันนี้คือ2 ปีที่คุณใช่ไม่มีงานซีรีส์ใช่ไม่มีผลงานแบบการแสดงกระทบคุณยังไงบ้างช่วงนั้นสับสนอยู่แต่ว่า mindset ของผมมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเด็กที่บอกว่า struggle ช่วงปี1ปี2ครับว่าแบบเราทุกอย่างคือโอกาส take every opportunity มันเราหยุดไม่ได้if you stop now แบบมันคือแบบ death like คิดในหัวว่าห้ามหยุดเราหยุดเราจะตายเราต้องเดินไปข้างหน้าแบบไม่ช้าก็เร็วอะไรเงี้ยแบบคานไปก็ได้แต่ว่าตราบใดที่เราแบบค่อยๆไปข้างหน้าตลอดเราไม่หยุดนิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเยอะมากเหมือนแบบว่าหลังจากที่ช่วงที่บอกว่าบูมแล้วก็มีช่วงแบบหายใจอยู่กับตัวเองด้วยซ้ำเราได้แบบ reflect เกี่ยวกับหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างอะไรเงี้ยผมเห็นในงานแถลงข่าวซีรีส์4 minutes คุณร้องไห้ครับผมร้องไห้เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกคุณครับจริงๆเรื่อง emotion ของตัวเองครับผมจะเป็นคนที่ดีลกับความรู้สึกของตัวเองได้ดีแต่พอผมไปคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นนะโดยเฉพาะแฟนคลับมันจะทำให้ผมแบบว่าคอนโทรลตัวเองยากกับปกติผมจะเป็นคนที่บอกว่าแบบจะสามารถเก็บไว้แล้วก็ไปจัดการกับมันคนเดียวได้จะไม่ค่อยโชว์แบบใน public เท่าไหร่อะไรเงี้ยพอผมนึกถึงความรู้สึกของแฟนคลับที่เขาแบบเขาก็รอมาเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนเหมือนกันแล้วเขาก็หวังเขาก็เชียร์มาตลอดอะไรเงี้ย
ผมก็แค่รู้สึกว่าแบบ finally ผมได้ให้ I can give something back to them like the 2 years that they waited so long that they continue to support me they continue without losing hope and I just felt like immense gratitude ซึ้งแบบที่แบบว่าเขาได้มาถึงจุดนี้แล้วก็เราก็จะได้แบบว่าดูซีรีส์ไปด้วยกันใช่มันไม่ได้เป็นความร้องไห้เพราะเสียใจไม่เสียใจเลยเป็นความปลดปล่อยมากกว่า I can finally like release I can feel like I don't have to make them suffer anymore the fans that have waited and I don't have to disappoint them anymore ถ้ามันนี่เป็น4 minutes แล้วแบบวันหนึ่งผมต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้มัน cancel อะไรเงี้ยแล้วผมไม่ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยผมจะเสียใจมากเลยที่ผมจะต้องพูดแบบนั้นกับเขาแสดงว่าไบเบิลแบกรับความรู้สึกคาดหวังของแฟนๆเอาไว้ตลอด2 ปีผมคิดว่าผมแบกความคาดหวังที่จะได้เห็นผมหน้าจอ like on screen because I want to give them that part of me I want to be an actor อันนั้นจะเป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะให้เขามากเลยทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของครอบครัวด้วยขออนุญาตถามเพราะว่าเราคุยกันมาจนถึงตอนนี้ไบเบิลบอกว่าจุดเริ่มต้นไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเป็นใครยังค้นหาไม่เจอจนค้นพบว่านี่แหละพาร์ทนึงของชีวิตฉันอยากเป็นนักแสดงอีกพาร์ทนึงมันคือฉันดูแลครอบครัวได้แต่ว่ามันก็จะมีช่วงนึงที่ชีวิตคุณ lost ไป2 ปีแน่นอนว่าช่วงนั้นคุณน่าจะต้อง suffer กับอะไรบางอย่างได้เล่าเรื่องนี้ให้ครอบครัวหรือความรู้สึกนี้ให้กับครอบครัวคุณฟังไหมแน่นอนครับก็บอกในเชิงแบบไม่ต้องห่วงหรอกอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่โปรเจกต์นี้เดี๋ยวก็มีเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพยายามฮึบไว้เพื่อเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันหนักหนามากกับการที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่โด่งดังแล้วแต่ก็ lost อะไรบางอย่างไป2 ปีเต็มๆจากเหตุผลที่มันไม่ได้เกิดเพราะความผิดของคุณผมอธิบายถูกไหมใช่แต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นแบบ a blessing in disguise บางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ if it's not meant to be มันไปบังคับไม่ได้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันจะหาวิธีแบบว่าจัดการกับมันเองอะไรเงี้ย some things in life if it's not meant to be it will find a way to leave your life อะไรเงี้ยมันก็เจ็บแล้วมันก็จะเป็นช่วงของแบบว่าการเรียนรู้แหละแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็น overall positive เพราะว่าผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์นี้ครับแล้วก็ ก็อย่าแบบว่า positive แบบว่ามันเป็นคำที่อันตรายเพราะผมไม่ได้บอกว่าแบบดีแล้วแหละที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้พูดแบบนี้นะใน bad situation บางทีเราต้อง positive แต่บางทีเราก็ต้องอยู่กับความจริงว่าเฮ้ยเราต้องหาทางแก้ปัญหานี้คุณทำยังไงฮะให้คุณออกจากปัญหานั้นมันคิดว่ามัน out of control ระดับหนึ่งเลยแล้วผมก็รับมือไม่ค่อยไหวผมใช้วิธี distance พยายามจะเอาตัวเองออกไปแต่ว่ามันก็ไม่ work หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคนที่ต้องให้ผมเข้าไปอยู่ใน conversation ให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือแค่โฟกัสในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าตัวเองครับ take it step by step เพราะว่าแบบช่วงนั้นก็นิ่งจากการแสดงแต่ว่าเราก็ยังมีงานที่ทำอยู่อะไรเงี้ยเราก็ทำพาร์ทนั้นให้ดีที่สุดเราก็ appreciate สิ่งที่เรามีต่อหน้าที่อยู่ข้างหน้าเราอะไรเงี้ยแบบจะเป็นแฟนคลับที่เขายังอยู่ support ต่อทุกครั้งที่ได้เจอในอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคำ encouragement ทุกคำ positive message ในทางโซเชียลอะไรเงี้ยก็ take what's in front of me ถ้าจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของชีวิตคุณที่หนักหนาที่สุดนะในช่วงชีวิตของการอยู่ในวงการบันเทิงไอ้2 ปีเนี้ยก่อนที่จะมา4 minutes เนี่ยนะถ้ามันจะถอดมาเป็นบทเรียนให้กับคุณหรือคนที่ได้ดูอยู่เวลาที่เขาจะต้องเจอวิกฤตที่คุณบอกอะฟ้าอาจจะประทานเรื่องนี้มาให้คุณนะ ให้คุณต้องแก้ไขมันไบเบิลได้บทเรียนอะไรครับปัญหาของเราหรือว่าปัญหาในชีวิตหรือว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เราต้องเจอมันไม่ไปไหนหรอกถ้าเราเลี่ยงมันมันก็ยังจะอยู่ตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอปัญหาอะไรให้วิ่งเข้าไปหามันเลยเราก็ผ่านมันไปให้เร็วที่สุดแต่ว่าคือประเด็นคือว่าเราต้อง we have to face it so whatever problems life throws at you just don't avoid it just go through it run through it sprint to it tackle itหรือคลานก็ได้don't avoid it หมดแรงก็คลานแต่ต้องผ่านไปอย่า avoid อย่าเลี่ยงต้องเผชิญมันให้ได้เพราะปัญหามันยังไม่หนีไปไหนใช่ถ้าคนเขาผ่านอะไรคล้ายๆแบบนั้นมาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะคิดแบบผมว่ามองย้อนกลับไปจริงๆมันก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น
ถ้าเราเผชิญกับมันหรือว่าเรารีบแบบว่าเข้าไปจัดการมันให้เร็วที่สุด that is the best way to deal with the problem ศิลปินเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าศิลปินไอดอลเนี่ยอ่านคอมเมนต์ครับคุณพอจะนึกคอมเมนต์ที่มันป๊อปอัพขึ้นมาณตอนนี้ที่เราคุยกันที่มันทำให้คุณผ่านมันมาได้มันเป็นคำที่ว่าเขารักและสปอร์ตผมเพราะผมเป็นผมเขาไม่ได้รักและสปอร์ตผมเพราะว่าเขารักผม unconditionally ซึ่งมันไม่มีทางหรอก in real life เขาบอกเขารักผมที่ผมเป็นตัวเองหมายความว่าถ้าผมเลิกเป็นตัวเองเมื่อไหร่อาจจะไม่รักแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันกลับมาเตือนผมว่าแบบสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยมันออเทนติกไหมมันเป็นตัวคุณจริงๆใช่มันเป็นตัวผมไหมหรือว่าผมกำลังฝืนอยู่ไหมอะไรประมาณนี้มันเซลฟ์รีเฟล็กตัวเองอะไรเงี้ยมันช่วยผมถ้าเรามีความสุขแล้วก็ถ้าเราแบบจริงใจกับตัวเองถ้าเรา if I'm true to myself and I continue to do what I want to do คนที่เขาเข้าใจเขาก็จะเข้าใจแหละแล้วคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะหาวิธีที่จะออกไปจากชีวิตเราเองพูดประโยคนี้ดีมากเลยขออนุญาตถามนะอันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ตรงไปหน่อยนะไบเบิลเคยมีความรู้สึกสักแวบนึงไหมตอนที่มาเป็นนักแสดงแล้วรู้สึกว่าแฟนคลับอ่ะเขาก็ไม่ได้ชอบเราที่ตัวเราจริงๆหรอกเราก็ชอบเรา just แค่แบบรอ acting ดีละครดีแสดงดีมันซึ่งมันเป็นคนอื่นไม่ใช่ไบเบิลวิชภาสคุณเคยมีความรู้สึกแบบนั้นกับแฟนคลับไหมเคยช่วงแรกๆเลยเขารักเราเพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่จริงๆเราไม่ได้ใช่คือแบบมันไม่ใช่บอกว่าผมไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยแต่ว่ามันแค่เป็นอีกเวอร์ชันนึงอ่ะผมแค่มองว่านั้นเวอร์ชันทำงานแล้วเขาจะชอบหรือว่ารักผมที่ผมเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วงแรกๆเป็นหนักก็สับสนมากเลยเพราะว่าพอเราเล่นเป็นคาแรคเตอร์เนี่ยอันนั้นเป็นอย่างเช่นแบบว่าชื่อเกรซชื่อเวกัสอะไรเงี้ย that's the character ตอนผมกลับบ้านผมก็เป็นไบเบิลอะไรเงี้ยแต่พอผมออกอีเวนต์หรือว่าพอผมแบบไปเจอแฟนคลับเมื่อก่อนนะไม่ใช่บอกตอนนี้ต่อเมื่อก่อนยังเป็นไบเบิลอยู่นะแต่ว่าทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้นนะเหมือนผมเล่นคาแรคเตอร์แบบเวอร์ชันตัวเองอีกตัวหนึ่งครับเข้าใจละขอบคุณที่ตอบคำถามนี้อย่างจริงใจผมเชื่อว่าคนที่ชอบคุณเขาก็จะชอบคุณที่คุณเป็นคุณนั่นแหละผมคิดว่าแบบมันมีโอกาสที่เขาได้เห็นแหละพอได้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้หรือว่าแบบเขาได้ติดตามผมมานานนะเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากช่วงแรกมาช่วงนี้คิดว่าเขาจะได้เห็นมันมีอะไรแตกต่างจริงๆแหละคุณก็จะเป็นอินสไปร์ให้กับแฟนคลับหรือผู้คนจากสิ่งที่คุณเป็นอ่ะตอนนี้มันจะมีคำว่าออเทนติกอ่ะถ้าเราติดคาแรคเตอร์ของการแสดงออกมาภายนอกในโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ซัสเทนเนาะเราว่าใช่มันยังมีคำหนึ่งที่พี่เจษพูดนี่แหละเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแบบว่าเขามาชอบเรามันจะไม่คุ้มกับเราเองในอนาคตเพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองเถอะ4 minute ก็จบเรียบร้อยแล้วตอนเทปที่เราออนแอร์ตัดตอนแอร์ก็4 minute ก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วพอมันจบแล้วเนี่ยยังไงต่อฮะชีวิตของไบเบิลจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะเลยก็เอาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยซึ่งก็จะเป็นแฟนคอนที่จะต่อไปสเต็ปต่อไปผมก็โฟกัสแค่ตรงนั้นก่อนผมเป็นคนที่แพลนไม่ค่อยเก่งอ่ะเมื่อก่อนเขาบอกว่าเราต้องมี5 year plan ผมก็แพลนมาแล้วมันเละตุ้มเป๊ะตลอดเลยก็เลยแบบ1 year plan ก็จบปีนี้ผมก็แค่จะทำในสิ่งที่เราตั้งใจไบเบิลมีแนวคิดในการใช้ชีวิตไหมครับเมื่อก่อนเคยคิดว่าเราต้อง grind ตลอดถ้าเปรียบเป็นรถเราจะต้องแบบว่าแตะแดงตลอดเราจะต้องเร่งตลอดเราจะต้องแบบว่าไปให้สุดเพราะว่าตอนนี้แหละร่างกายเราไหวอะไรเงี้ยแต่ว่ากลับมาคิดผมณตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ผิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบเราอาจจะได้เงินหรือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าเราจะเสียสุขภาพเราซึ่งแบบว่าสุขภาพเนี่ยมันซื้อไม่ได้ผมกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกลับมาพยายามหาบาลานซ์ตอนนี้ทุกอย่างเกี่ยวกับบาลานซ์หมดแล้วแต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้คุณก็วิ่งเต็มที่เหมือนกันเต็มที่ครับ all in เหมือนกันนะ all in ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียนรู้มันอาจจะต้องลองเบสหรือว่า all in กับมันก่อนใช่รู้ลิมิตตัวเองในวันที่เรายังมีแรงใช่รู้ลิมิตตัวเองก็ดีมีแพลนยังไงกับในวงการบันเทิงบ้างไหมครับสำหรับอนาคตต่อไปผมอยากที่จะเล่นเรื่องเป็นภาษาอังกฤษแบบผมถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าเพราะฉะนั้นผมก็อยากรู้ว่าการที่เราไม่ต้องมีเรื่องภาษามากังวลมันจะเกิดอะไรขึ้นในหน้ากอง
อยากรู้ว่าการแสดงผมมันจะเป็นยังไง ก็คือคุณต้องโกอินเตอร์แล้วครับไบเบิล ถ้าเมืองไทยเปิดใจอยากมีบอกว่า หนังอินเตอร์สักเรื่อง ซีรีส์อินเตอร์เหรอ ใช่ครับผมผสมก็ได้อะไรเงี้ยแบบว่าแบบคุยเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้ว เหมือ ก็ นที่เราคุยกันวันนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ มีคำถามหนึ่งพอดีผมก็ไปดูคลิปคุณย้อนหลังในหลายๆรายการมันมีรายการหนึ่งที่คุณไปคือรายการคำนี้ดีมันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วผมอยากจะลองถามดูนะครับเขาจะให้ชื่อคุณอ่ะคุณไม่รู้คุณจำได้ไหมว่าเป็น BI อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีตัว E ให้คุณนิยามว่าถ้าจะมีคนกล่าวถึงคุณในวันที่คุณ pass away ไปแล้วเงี้ยคำกล่าวอะไรคุณเนี่ยคุณคาดหวังว่าคนจะพูดถึงคุณยังไงแล้วคุณตอบว่าคุณไม่รู้หรอกเพราะคุณไม่อยู่แล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะพูดอะไรแต่คุณก็หวังว่าเขาจะพูดถึงคุณในแง่มุมว่าคุณน่ะมีความสำคัญต่อพวกเขาอย่างไรและมีคุณค่าต่อพวกเขาอย่างไรผมก็เลยถามครับว่าคุณรู้สึกถึงคุณค่าของคุณต่อครอบครัวของคุณอย่างไรคือผมคิดว่าผมแค่อยากทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือว่าลูก whatever I am to that person อยากที่จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดผมรู้อยู่แล้วว่าเขาสำคัญกับผมแค่ไหนทำในสิ่งที่เราทำได้ทุกวันมันไม่ต้องแบบมี grand gesture อะไรหรอก do it day by day เราทำอะไรได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าเขาก็จะนึกถึงผมในใครๆบอกว่า the fingerprints around the soul เนี่ยนะคอนเซปต์ว่าแบบว่าเป็นแค่แบบลายนิ้วมือในแบบจิตวิญญาณจิตใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบว่าแบบโอ้คิดถึงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่บอกว่าแบบI'm just an important part of their life or if I'm gone then I was an important part of their lives อะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าคุณ matter สำหรับเขาอยู่แล้ว I like to believe so yeah No not believe that's sure for sure อยู่แล้วเพราะว่าเขา pay attention ทุกอย่างทั้งหมดทั้งการดูแล take care เอาใจใส่การส่งเสียการให้การศึกษาที่ดีแล้วผมเชื่อว่าคุณก็รู้ว่าลึกๆในใจคุณก็รู้ว่าคุณสำคัญกับครอบครัวคุณแค่ไหนไม่เช่นนั้นน่ะตอนที่คุณเรียนมหาลัยอ่ะคุณก็คงโทรศัพท์ขอเงินคุณพ่อคุณแม่คุณแล้ว maybe ถูกไหม ใช่เพียงแต่ว่าผมคิดว่านะผมเดาจากสถานการณ์นี้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีการแสดงออกผ่านคำพูดโดยตรงก็มีแหละแต่ผมแค่ inflate my own ego kind of thing why ทำไมไม่พูดล่ะใช่เพราะคุณคิดว่าคุณยังอายุน้อยแล้วคุณยังมีเวลาอยู่กับเขาอีกนานจากมุมมองของผมที่อายุ41ผมบอกเลยว่าไม่ชัวร์ชีวิตไม่ใช่ความชัวร์ไม่มีอะไรการันตีได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอะไรที่อยากจะบอกเขาคุณควรบอกเขาก่อน maybe อาจจะเป็น now ก็ได้ now ก็ I want you guys to know that every time that I go out to do work or just whatever I do in life you guys are always part of that part of the motivation to do so and I wouldn't be here if it wasn't for all of you and all the efforts and I just I hope that you know how important you guys are to me and that I love you guys very much อบอุ่นมากๆเลยอะไม่ว่าเราจะเป็นลูกที่ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จในมุมของเราแต่ผมคิดว่าในมุมของคุณพ่อคุณแม่แค่คุณเกิดมาเป็นลูกของเขาคุณก็เป็นความพิเศษที่ยิ่งใหญ่แล้วสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่เพราะฉะนั้นลูกๆจำนวนไม่น้อยอยากประสบความสำเร็จเพราะอยากเอาสิ่งนี้กลับไปให้พ่อแม่ appreciate ผมว่าพ่อแม่ที่น่ารักพ่อแม่ที่ดูแลเรามาดีขนาดนี้โดยเฉพาะพ่อแม่ของคุณนะบางทีเขาอาจจะแค่ต้องการว่าเฮ้ยคุณมีความสุขคุณกินข้าวอิ่มคุณไม่ต้องกินข้าวคุกไข่
ครับ That's it แค่นั้นไม่ต้อง successful แบบเป็นคนร่ำรวยมีชื่อเสียงอะไรขนาดนั้นหรอกผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้ในวันนี้ actually เขาก็เคยบอกผมแบบนั้นเหมือนกันว่าแบบไม่ต้องเป็นอะไรเลยแค่ as long as I'm not like hurting myself hurting other people around me as long as I'm just being a normal contributing member to society they're already proud of me หวังว่าแฟนๆจะได้อะไรไม่มากก็น้อยจากคอนเทนต์วันนี้ของเราที่เราสัมภาษณ์กันขอบคุณไบเบิลมากนะครับวัน ข นี้ อบคุณมากเลยครับผม หวังว่าจะแฮปปี้กับการสนทนา ผมรู้สึกว่าผมได้มากกว่าที่ได้แค่แชร์จากการพูดคุยแบบนี้นะผมรู้สึกว่าการพูดคุยแบบ long form conversation แบบนี้มัน like I got a lot of things to think about too and I got to share as well that's really cool because I don't really get to tell my story I don't have an opportunity to tell like the fans like hey this is me this is what I've been through I think it will help them maybe they'll find some relatability in my story or they'll find some motivation or inspiration whatever it is I just am happy that I got to have this conversation and I got a lot from it that thank you too ผมก็รู้สึกได้ Lesson B ที่ยอดเยี่ยมจากไบเบิลครับ Yeah. เป็นอีกหนึ่ง EP ที่พิเศษมากๆสำหรับเราแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆยินดีที่ได้รู้จักกัน เหมือนกันนะผม ขอบคุณครับ maybe ขอบคุณครับ next year come back โอเคก่อนที่จะเขียน ครับผม เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรครับวันนี้อายุเท่านี้ What is your goal to be a dad yeah I want kids I want to raise a family and at the end of the day like when I'm leaving this world I want to have my kids remember me because at the end of the day who knows where I'll be in my career where I'll be in my professional world like in the world of whatever I'm doing at that time I don't think that people will care as much as my kids will and everything I do on this earth will kind of be reflected onto them like they are the future they are my future and they're going to be my legacy yeah so everything I do is for like family so like my family now and for my family in the future and yeah that's my goal